Welcome everyone to the Blind Special Reading Podcast สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเพ่ยๆกับพอดแคสต์ในทีม Environment กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องเสถียรภาพของมหาสมุทรให้ทุกคนฟังกันค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ขอพบกันว่ามหาสมุทรมีความเสถียรมากขึ้นค่ะ ฟังดูเหมือนจะเป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลกระทบที่เกิดขึ้นมันกลับไม่ได้ดีอย่างที่คิดซะงั้นค่ะเพราะอะไร มาติดตามกันได้ในเอพิโซดนี้กันเลยค่ะ โดยในเอพิโซดนี้นะคะ เราจะมาอธิบายเกี่ยวกับข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับเสถียรภาพของมหาสมุทร ความหมายของเสถียรภาพของมหาสมุทร และเหตุผลว่าทำไมการที่มหาสมุทรเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นจึงเกิดผลเสียต่อโลกใบนี้ค่ะ Sea surface temperatures get colder the further you travel from the equator towards the poles. It's a simple point, but it has enormous implications because temperature, along with salinity and pressure, controls the density of seawater. This means that the ocean surface also becomes denser as you move away from the tropics. อุณหภูมิของพื้นผิวทะเลจะยิ่งต่ำลงเมื่อเดินทางจากเส้นศูนย์สูตรไปที่ขั้วโลก ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีความหมายมากกว่านั้นค่ะเพราะว่าทั้งอุณหภูมิความเข้มข้นของเกลือแล้วก็ความดันน้ำเนี่ยมันไปควบคุมความหนาแน่นของน้ำทะเลด้วยค่ะก็หมายความว่าผิวน้ำทะเลเนี่ยจะมีความหนาแน่นมากขึ้นเมื่อเราเดินทางห่างออกจากเขตร้อนหรือว่าเขตเส้นศูนย์สูตรออกไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ Seawater density increases with depth because the sunlight that warms the ocean is absorbed at the surface.Whereas the deep ocean is full of cold water. The change in density with depth is referred by oceanographers as stability. The faster density increases with depth, the more stable the ocean is said to be. ความหนาแน่นของน้ำทะเลเนี่ยจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามความลึกค่ะ เพราะว่าแสงอาทิตย์ที่ทำให้มหาสมุทรมันอบอุ่นขึ้นเนี่ยจะถูกดูดซับไปที่ผิวน้ำ ในขณะที่มหาสมุทรส่วนลึกเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำเย็นการเปลี่ยนแปลงความหนาแน่นตามความลึกนี้จะถูกเรียกโดยนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลว่าคือเสถียรภาพก็คือว่ายิ่งความหนาแน่นเพิ่มขึ้นตามความลึกได้รวดเร็วเท่าไหร่มหาสมุทรก็คือจะยิ่งเสถียรมากขึ้นเท่านั้นค่ะ The surface mixed layer occupies the upper ocean where heat, fresh water, carbon, and dissolved gases are exchanged with the atmosphere. The lowest layer is called the abyss. It's cold and dark, with weak current slowly circulating water that remains isolated from the surface for decades or even centuries. ชั้นผิวน้ำเนี่ยจะครอบครองพื้นที่ส่วนบนของมหาสมุทรค่ะที่ซึ่งความร้อนน้ำจืดคาร์บอนแล้วก็แก๊สต่างๆที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยจะเกิดการแลกเปลี่ยนกับบรรยากาศได้ค่ะส่วนมหาสมุทรชั้นล่างจะเรียกกันว่า abyss หรือว่าแปลตรงตัวเนี่ยก็คือหุบเหวลึกเป็นส่วนที่หนาวเย็นแล้วก็มืดมิดค่ะมีกระแสน้ำไหลวนเอื่อยๆช้าๆแล้วก็ส่วนนี้จะแยกตัวออกจากผิวน้ำอย่างแบบแยกตัวออกไปเลยเป็นทศวรรษถึงศตวรรษได้เลยค่ะสรุปตรงนี้ก็จะประมาณว่ามหาสมุทรเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น2ชั้นค่ะก็คือชั้นบนก็คือเป็นผิวน้ำเนาะแล้วก็ชั้นล่างก็คือ abyss ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยก็จะมีเสถียรภาพแตกต่างกันนั่นเองค่ะ Dividing the abyss and the surface mixed layer is something called the pycnocline.We can think of it like a layer of cling film. It's invisible and flexible, but it's the water moving through it. As global temperatures rise and the ocean surface layer absorbs more heat, the pycnocline is becoming more stable, making it harder for water at the ocean surface and in the abyss to mix. ส่วนที่แบ่งชั้น abyss แล้วก็ชั้นผิวน้ำออกจากกันเนี่ยจะเรียกกันว่า pycnocline ค่ะมันเป็นแบบลักษณะคล้ายๆเป็นพลาสติกแรปห่ออาหารที่เรามองไม่เห็นแล้วก็ยืดหยุ่นได้แบบกั้นสองฝั่งเอาไว้ออกจากกันคือมันหยุดไม่ให้น้ำเนี่ยเคลื่อนที่ผ่านมันได้ในขณะที่อุณหภูมิของโลกมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ผิวน้ำเนี่ยก็จะดูดซับความร้อนได้มากขึ้นส่วนพิกโนไคลน์เนี่ยก็จะเสถียรมากขึ้นค่ะทำให้น้ำในส่วนผิวน้ำแล้วก็น้ำในอาบิสเนี่ยเกิดการผสมกันได้ยากมากขึ้นค่ะThere's an invisible conveyor belt of seawater which moves warm water from the equator to the poles, where it's cooled and becomes more dense and so sinks, returning back to the equator at depth.
During this journey, the heat absorbed at the ocean's surface is moved to the abyss, helping redistribute the ocean's heat burden, accumulated from an atmosphere that's rapidly warming due to global warming. มีสายพานที่เรามองไม่เห็นที่เคลื่อนน้ำอุ่นจากเส้นศูนย์สูตรไปที่ขั้วโลกซึ่งที่ขั้วโลกเนี่ยน้ำก็จะเย็นขึ้นแล้วก็มีความหนาแน่นมากขึ้นอย่างที่เราพูดกันไปในตอนแรกๆเลยนะคะทีนี้น้ำที่หนาแน่นขึ้นเนี่ยมันก็จะจมลงข้างล่างแล้วก็ไหลกลับสู่เส้นศูนย์สูตรค่ะระหว่างที่ไหลไปความร้อนที่ถูกดูดซับที่ผิวน้ำเนี่ยก็จะถูกเคลื่อนลงไปที่อาบิสด้านล่างด้วยค่ะแล้วก็ไปช่วยกันกระจายความร้อนของมหาสมุทรที่สะสมมาจากชั้นบรรยากาศอีกทีซึ่งชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็อุณหภูมิสูงขึ้นใช่ไหมคะเนื่องจากภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ If a stabler pycnocline traps more heat in the surface of the ocean, it could disrupt how efficiently the ocean absorbs excess heat and affect shallow water ecosystems like coral reef. ถ้าส่วนพิกโนไคลน์เนี่ยที่เสถียรขึ้นมันดักจับความร้อนไว้ที่ผิวน้ำมากขึ้นมันก็จะไปรบกวนประสิทธิภาพในการดูดซับความร้อนส่วนเกินของมหาสมุทรแล้วก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศน้ำตื้นอย่างเช่นแนวปะการังด้วยค่ะ And just as the ocean surface contains heat that must be mixed downwards, the abyss contains an enormous amount of nutrients that need to be mixed upwards. และเช่นเดียวกับที่ผิวมหาสมุทรเนี่ยมีความร้อนที่จะต้องถูกผสมถ่ายเทลงไปด้านล่างอาบิสตัวอาบิสที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็ยังต้องมีแร่ธาตุจำนวนมากที่จำเป็นต้องถูกผสมถ่ายเทขึ้นมาด้านบนเหมือนกันค่ะ Phytoplankton can only grow when there is enough light and nutrients. To make them keep growing at the surface, the nutrients from the abyss must cross the pycnocline. If phytoplankton are starved of nutrients thanks to a strengthened pycnocline, then there's less food for the vast majority of ocean life, starting with the tiny microscopic animals which eat algae and the small fish which eat them, and moving all the way up the food chain to sharks and whales. แพลงก์ต้นพืชสามารถเติบโตได้แค่ในตอนที่มีแสงแล้วก็แร่ธาตุเพียงพอค่ะการที่พวกมันจะเติบโตต่อไปได้บนผิวน้ำเนี่ยแร่ธาตุจากอาบิสจะต้องข้ามส่วนพิกโนไคลน์มาถ้าแพลงก์ต้นพืชขาดธาตุอาหารจากการที่พิกโนไคลน์เนี่ยมันแข็งแรงขึ้นหรือว่าเสถียรมากขึ้นนะคะอาหารสำหรับสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรก็จะลดลงค่ะเริ่มต้นจากสัตว์ขนาดเล็กที่กินพวกสาหร่ายปลาที่กินสัตว์พวกนี้ต่ออีกทีรวมไปถึงสิ่งมีชีวิตต่างๆในห่วงโซ่อาหารลำดับถัดๆขึ้นไปอย่างเช่นฉลามหรือวาฬด้วยค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวของผลกระทบจากการที่มหาสมุทรหรือว่าพูดให้เจาะจงมากกว่านั้นก็คือส่วนพิกโนไคลน์ในมหาสมุทรเนี่ยกำลังมีเสถียรภาพมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็ยังคิดไม่ตกกันเลยทีเดียวนะคะไว้คราวหน้า The Blind Special Reading จะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะวันนี้ไพ่ๆก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ Thank you for listening and bye bye